อให้ใครก็ตามที่เป็นอุปสรรคขวางเลนแม่กลับมาผมจงหายไปจากจักรวาลนี้คนคนนั้นก็คือเรย์ผมลบเขาไปแล้วจริงๆว่างเปล่าไม่เหลือแม้แต่ความทรงจำเขาจะต้องเจออะไรอีกผมจะต้องเจออะไรอีกนายไม่อยากให้เขาเจออย่างที่นายเจอไม่ใช่เหรอก็คอยช่วยเขาสิแต่อย่าลืมกฎกติกาเขาแล้วกันคิว หืม นายว่านี่มันยุติธรรมแล้วเหรอ มันเป็นกฎที่หนีไม่พ้น ทำไมถึงต้องเป็นเลนก็เพอนายอธิษฐานให้ลบใครก็ได้ที่คิดว่าเป็นอุปสรรคไม่ให้เรนกลับมาหานาย ซึ่งนั่นก็คือตัวเลนเอง ถูกแล้ว เลนหมดรักในตัวผมหรือที่จริง เขาอาจจะไม่ได้รักผมแบบนั้นมาตั้งแต่ต้น คนเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา มันต้องมีเหตุผลที่ทำให้เปลี่ยนสิ และสาเหตุนั้น ก็คือสิ่งที่ผมไม่เคยมองเห็น สิ่งที่ผมมองข้ามมันมาตลอด สาเหตุนั้นก็คือ ตัวผมเอง ในที่สุด นายก็ได้เรียนรู้สักที ผมลบใครต่อใครออกไป โดยที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่แต่ไม่เคยมองเห็นสาเหตุที่แท้จริง บางที ความจริงมันก็ยอมรับได้ยาก แต่มันไม่ยุติธรรม ยังไง ก็ในเมื่อผมคือสาเหตุที่แท้จริง ทำไมถึงต้องเป็นเลนที่หายไป ทำไมไม่ใช่ตัวผม ผมนั่นแหละ คืออุปสรรคที่ทำให้เลนไม่กลับมาหาผม ผมตอบคำถามนี้ของนายไม่ได้จริง คนถึงความไม่แน่นอนงั้นเหรอ มันไม่ยุติธรรมอะ ๆ อย่าลืมสิ นายยังเหลือเวลาอีก2 คืน นายยังมีโอกาสอธิษฐานได้อีก2 ครั้ง โอกาส ผมพลาดมันไปแล้ว ผมพลาด ที่คิดว่าอำนาจจะทำให้ใครกลับมารักเราได้แต่ที่แท้ ผมก็แค่ลบคนนู้นคนนี้คนนั้นออกไป ยิ่งลบก็ยิ่งเลอะ ผมดีใจนะ ที่นายคิดได้ แล้วนายล่ะ ผมทำไม เมื่อผมสำนึกได้ คิดได้ ภารกิจของนายก็สิ้นสุดลงหรือยังไง มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ แล้วยังไง ภารกิจที่แท้จริงของนายคืออะไร ตอนผมอยู่ในโลกนี้เหมือนกับนาย ผมไม่เคยตั้งคำถามด้วยซ้ำว่าภารกิจที่แท้จริงของชีวิตคืออะไรแต่พอมาตอนนี้ มันเปล่าประโยชน์ซะแล้วที่จะถามถึงภารกิจที่แท้จริง ผมรู้แค่ มันคงวนเวียนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนซีซีฟุต ใครคือซิซิฟุส ชายผู้ถูกสาปให้เข็นก้อนหินมาขึ้นยอดเขา วันแล้ววันเล่า เขาเข็นจนขึ้นไปถึงยอด แต่แล้วมันก็กลิ้งลงมาทับตัวเขา เป็นแบบนี้ทุกวันไม่มีที่สิ้นสุด จนใบหน้าของเขาเฉยชาไร้ความรู้สึก แทบจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับหิน แต่เราไม่รู้เลย ว่าภายในเขารู้สึกยังไง ทำไมผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ เหมือนผมไม่เคยได้ยินเรื่องแม่น้ำมีประโยคของนายทั้งที่มันก็คือตำนานจากแหล่งเดียวกัน เราไม่มีวันรู้อะไรหมดทุกอย่าง เขาถึงยอมขายวิญญาณให้เมฟิสโทฟิลิส เหมือนกับที่ผมยอมขายวิญญาณให้นาย แล้วตอนนี้ นายก็ได้ความรู้นั้นแล้ว ผ
นายเรียนรู้แล้ว แต่นายล่ะ ต้องทนทรมานแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ นี่มันไร้สาระสิ้นดี ใช่ มันไร้สาระสิ้นดี ทั้งชีวิต ความตาย จุดหมายที่ถูกกำหนดโดยผู้มีอำนาจ อาจจะเป็นพระเจ้า หรือใครที่อยู่เหนือเราขึ้นไป เมื่อทุกอย่างผ่านไป เมื่อทุกอย่างสายไป เราถึงรู้ว่า ทุกนาทีคือโอกาสที่มีความหมายที่สุด และเราเรียกมันกลับคืนมาไม่ได้อีกแล้ว ถ้าเราปล่อยให้มันผ่านไป ขอผมอยู่คนเดียวสักครู่ได้ไหม นายอยากออกไปไหนก็ไปเถอะ ผมอยู่ได้ ผมอยู่คนเดียวมาตลอด เฮ้ย อะไร แค้นเหรอ แค้นฉันไป มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก เรามันก็แค่รับคำสั่ง แล้วไอ้ตัวการนั้นมันอยู่ไหนล่ะ บอกผมมาสิ ผมไม่กลัวมันหรอก มันอยู่ไหน บอกผมมาสิ ไม่มีใครเคยเห็นเขาหรอก มีใครเคยเห็นว่าอำนาจที่แท้จริงหน้าตาเป็นยังไง เขาสั่งมาเป็นทอดๆเหนือจากฉันขึ้นไปอีก แล้วก็เหนือขึ้นไปอีก หน้าที่ หน้าที่เหรอ แล้วเราหลีกเลี่ยงได้ไหมล่ะ เรามันสมยอมเอง ผมไม่เคยสมยอม เราไม่เคยรู้ตัวหรอกว่าเราสมยอม เราไม่เคยมองเห็นก้าวแรกที่ผิดพลาดทำให้ก้าวพลาดมาตลอด แล้วทำไมต้องหลอกล่อให้เขาต้องก้าวพลาดอย่างเรา ก็มันคือกติกาไง นายคิดว่านายจะชนะได้โดยไม่ใช่กติกาไงเหรอฮะ แต่กติกาของคุณมันโหดเหี้ยม ผมไม่มีโอกาสที่จะ มันไม่ใช่กติกาของฉัน และนายหยุดพูดสักทีว่านายไม่มีโอกาส นี่ไงโอกาส ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ นายอยากได้โอกาสนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ ผมร้องขอโอกาสแต่มันกำลัง จะเป็นไปอย่างที่มันเคยเป็น นายพยายามอย่างที่สุดหรือยังล่ะ นายใช้โอกาสที่นายมีอย่างดีที่สุดหรือยังล่ะฟังนะ
คืนนั้น ฉันอาจส่งนายไปที่ไหนก็ได้ ที่ไม่ใช่ห้องของไอ้หนุ่มคนนั้นที่นายขอ อาจเป็นใครก็ได้ ที่นายไม่เคยรู้จัก ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ เหมือนอีกหลายๆชีวิต ที่นายไม่เคยใส่ใจไงล่ะ แต่ฉันก็ใช้อำนาจเท่าที่พอมี ช่วยให้นายได้โอกาสนี้ แล้วจะมางอแงอะไรกับฉันอีก แกข้ามอดีตมาถึงอนาคต เพื่อจะเสียโอกาสนี้งั้นหรือวะ มาไอ้หนูลุกขึ้นมา รีบไปแก้สิ่งที่แกอยากแก้ให้สำเร็จ แกอยากชนะไม่ใช่เหรอ สัญชัยอยา คิว อย่านั่งตรงนั้น มันอันตราย ความทรงจำของผมที่เกี่ยวกับเลน มันกำลังถูกลบหายไปทุกที ผมไม่อยากให้เขาหายไปเข้าใจไหม ผมไม่อยากลืมเขาเลย ลงไปข้างล่างเถอะ นายคงตกใจว่าผมจะคิดสั้นสินะ ก็มันน่าตกใจไหมล่ะ ถ้าผมจะคิดนะ ผมไม่เลือกวิธีนั้นหรอก วิธีไหนๆก็ไม่ควรเลือกทั้งนั้น แต่ผมไม่อยากอยู่โดยไม่เหลืออะไรที่เกี่ยวกับเลนไว้เลย แม้แต่ความทรงจำสมมตินะ ถ้าผมตายไป ภารกิจของนายจะเป็นยังไงต่อ นายจะถูกลงโทษไหม จะพูดอย่างนั้นสิ ตอบผมสิ นี่ผมก็ถูกลงโทษอยู่แล้ว แล้วที่เขาสั่งนาย เขาคิดว่าเมื่อผมอธิษฐานครบ7 ครั้งแล้วจะเป็นยังไง เขาได้คิดเผื่อไว้ไหม ถ้าผมอธิษฐานไม่ครบ7 ครั้งล่ะ มันมีเงื่อนไขมากกว่านั้น เงื่อนไขยังไง ก็ ถ้านายเรียนรู้เร็วภายในครั้งแรก แล้วเลือกที่จะใช้โอกาสตั้งต้นใหม่ ตั้งแต่ตอนลบเมฆออกไป แล้วเรนไม่เคยรู้จักนาย จะเป็นยังไง ผมก็จะชนะเขาไง แต่ผมก็ไม่เรียนรู้
ตลกดีนะ ชีวิตผมกลายเป็นเกมให้เทพเจ้าต่อรองกัน แล้วถ้าชนะนายจะได้อะไร ไม่รู้สิ ไม่รู้ เศร้าอะมิติของนายไม่ต่างอะไรจากโลกของผม บางครั้งเอาชนะแทบตาย แต่พอชนะแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็ยังต้องทนต่อไปวันๆ ไม่สิ้นสุด ถ้างั้นตอนนี้ ผมรู้แล้วว่าผมคือสาเหตุที่ทำให้เรนไม่กลับมา ผมเรียนรู้ นายก็ชนะแล้วนะสิ ไม่ เราผ่านเงื่อนไขสองข้อนั้นมาแล้ว แสดงว่า ยังมีเงื่อนไขข้ออื่นๆอีก มันคืออะไร ผมบอกไม่ได้ มันผิดกติกา หมายความว่า นายจะต้องอธิษฐานต่อไปให้ครบ 7 ครั้ง ผมทรมาน ผมทรมานเหลือเกิน งั้น เราออกไปข้างนอก เพื่อเตือนความทรงจำของนายดีไหม เราจะไปไหนกัน ไปเรื่อยๆ เพื่อนายจะจำที่ที่เคยไปกับเรนได้ไง ดีไหม เป็นไงบ้าง ผมจำได้แค่เขาชื่อเรน แต่ความทรงจำเกี่ยวกับเขา มันเลือนลางลงทุกทีทุกที ต่อให้เขาเข้ามาในฝูงคนพวกนี้ ผมก็จำไม่ได้ ว่าคนไหนคือเขา ที่มันเจ็บที่สุดก็คือจำได้แค่ว่า ผมเคยรักเขามาก คิว ความรักของผม มันจะถูกลบไปด้วยไหม ตอบไม่ได้
นายรู้ไหมนี่มันเจ็บยิ่งกว่าความรักที่ไม่สมหวังนะ มันเหมือนชีวิต คุณค่า ความหมาย ที่เราเคยหา และคิดว่าคนพบมันถูกลบหายไปหมดเลย ว่างเปล่า ไม่เหลืออะไร ชีวิตที่ผ่านมา คือความสูญเปล่า ผมเข้าใจ ผมเหมือนจะเข้าใจ แต่ผมไม่เข้าใจ นี่ผมอยู่ในจักรวาลไหนกันเนี่ย ตอนนี้ผมทั้งว่างเปล่า ทั้งสับสน มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง นี่ผมอยู่ในโลกนี้จริง ๆ ใช่ไหม ผมมีตัวตนอยู่จริง ๆ ใช่ไหม พรุ่งนี้ผมจะต้องเจออะไรอีก ไปทางนู้นกันดีกว่า ไปดูซิว่าคนเขาไปดูอะไรกัน ไป คนเราไม่เคยจะรู้ตัว คิดว่าตัวเรานั้นจะรู้ดี ตั้งคำถามทุกสิ่งทั่วท้องฟ้ากำหนดความหมายให้โชคชะตา คนคิดว่าต้นใหญ่ คิดว่าฟ้าที่ไกลไกลมัน ผมขอให้ไอ้แอร์หายไปจากโลกนี้ ถ้ามีใครทำให้เมฆหายสาบสูญไปจริงอ่ะ ใครคนนั้นก็อำมหิตมากแต่นายกำลังจะทำให้เขาถูกลืมไปจากโลกนี้ นายอำมหิตยิ่งกว่า จาก relationship diagram เราทะเลาะกันครั้งแรกก็เพอเรื่องนี้ นายอยากให้ผมลบผัดไทยพิทักษ์เสรีจริงๆเหรอ ชุดปฏิบัติการนายพร้อมแล้วนี่ มีนโหดมาก ก็นี่เมื่อผมย้อนกลับไปแก้เมื่อคืนก่อนที่ผมพลาดไม่ได้แล้วนี่ นายไม่ได้พลาดแค่เมื่อคืนก่อน นายพลาดมาตั้งแต่ต้น หยุดปากดีแล้วทำตามหน้าที่ของนายเถอะ ผมขอให้ใครก็ตามที่เป็นอุปสรรคขวางเลนเมฆกลับมา ผมจงหายไปจากจักรวาลนี้ คนคนนั้นก็คือเกรซ ลืมมองความหลากหลายของชีวันเห็นเท่าไหรรู้อะไร ไอ้ดำดง ความหมายครั้งหนึ่งเคยออกเดินทางเพื่อตามหาความหมายของชีวิตถึงจักรวาลถึงความตาย จะได้อะไรผมไม่ดำรงแต่ไม่ใช่ไอน์สไตน์แต่ไม่เคยตามหาความหมายของชื่อว่าดำรงแต่ผมจะคิดชะงนสงสัยอะไรให้วุ่นวายทำไมไม่ดำแล้วต้องมีข้าวไม่ขึ้นต้องมีลงยิ่งคิดยิ่งชันยิ่งรู้ว่ายิ่งไม่รู้ยิ่งพางงแค่ดำรงยังทอดลงไม่จนวันสุดท้าย ผมอยากเลี้ยงอาหารดีๆนายเสมอนายอยากกินอะไร อะไรที่อร่อยก็ดีทั้งนั้นแหละ งั้นเอาร้านนั้นไหม ร้านข้างถนนก็ได้ ชอบ ไม่เห็นต้องร้านแบบนั้นเลย เธอนะ มื้อพิเศษ เอ้า เนื้อแกะเป็นไงบ้าง นุ่ม ร้านนี้เขาทำดีนะ นายล่ะ ไม่กินอะไรเหรอ ไม่หิวอะ กินแต่ไวน์เดี๋ยวก็เมาหรอก มีขนมปัง นี่ไง นายมาร้านนี้บ่อยเหรอ ผมไม่ได้รวยขนาดนั้น เฉพาะโอกาสพิเศษ
พาแฟนมาฉลองแล้วสิ ผมคงเคยพาเขามา แต่ผมนึกอะไรไม่ออกเลยจริง ผมขอโทษนะ ๆ ไม่เป็นไรหรอก ผมต้องอธิษฐานอีก2 ครั้งจริง ๆ เหรอ ใช่ 2 ครั้ง ทำไมล่ะ นายเริ่มจะชินกับการที่ไม่มีเขาอยู่ในความทรงจำแล้วเหรอ ใครว่า ผมบอกแล้วไง การไม่มีเขาอยู่ในความทรงจำมันเจ็บปวดมากกว่าซะอีก นายยังมีโอกาสอีก2 ครั้ง 2 คืน อีก2 คืน ก็จะวาเลนไทน์แล้ว ใช่ ผมคงผ่านวาเลนไทน์ปีนี้ไปได้ ต้องได้สิ เกมนี้มันยากขึ้นทุกที ผมต้องลบใครเพื่ออะไรนะ เพื่อให้เรนกลับมาหานาย แต่ผมจำเขาไม่ได้แล้วนะสิ ผมต้องลบเฉพาะใครที่เป็นอุปสรรคหรือเปล่า เหมือนจะเป็นอย่างนั้น แต่ก็เห็นแล้วนี่ว่านายลบคนที่ ขอโทษนะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นั้นแสดงว่ากติกาก็แค่เพียงนายจะลบใครก็ได้ทั้งนั้น และผมมีหน้าที่แค่สนองคำบัญชา ไม่อาจปฏิเสธได้ แล้วผมต้องอธิษฐานที่ห้องของผมเท่านั้นหรือเปล่า ที่ไหนก็ได้ แล้วชุดของนาย นายต้องเปลี่ยนชุดหรือเปล่า ชุดไหน ก็ไอ้ชุดยาวๆที่นายใส่ทุกคืนก่อนผมอธิษฐานนะมันคือเครื่องแบบยมทูตเหรอ ผมไม่แน่ใจ ผมอาจจะแปลงร่างเป็นยมทูตในชุดนั้นให้นายดูก็ได้นะ เฮ้ย นั่นคือตัวจริงของนายใช่ไหม ผมอยากเห็นจัง ที่จริงแล้วนายอาจจะเห็นผมใส่ชุดนั้นเฉพาะในแสงแบบนั้นก็ได้นะ นายเปลี่ยนไปได้ตามแสงเหรอ มันก็แค่เรื่องของแสงและการมองเห็นน่ะนายจะเพิ่มความจริงเฉพาะตัวของนายเองเข้าไปด้วยอีกนิดหน่อย นายจะบอกว่าผมเห็นไปเอง เอาเถอะนะอย่าไปหาคำตอบเลย เอาเป็นว่าไม่มีผล ผมจะอยู่ในชุดไหน ผมก็รับคำบัญชาของนายได้เสมอ งั้น คืนนี้ผมขอเปลี่ยนที่อธิษฐานนะ โอ้สวยเนาะ กรุงเทพ เมืองสวรรค์ เมืองที่คนธรรมดาดิ้นรนฝ่าฟันด้วยความหวังว่าสักวัน จะอยู่ได้สุขสบายเหมือนเทวดา นายจำนิทานที่ผมเล่าให้ฟังได้ไหม เรื่องเด็กผู้ชายที่ถูกทิ้ง จำได้ นายอยากฟังต่อไหม เล่าสิ
ถ้านายอยากเล่าให้ผมฟัง เด็กผู้ชายที่ถูกทิ้งคนนั้นโตขึ้น เขารู้ตัวว่าเขามีอะไรที่แตกต่างไม่สมบูรณ์เหมือนใคร เขาจึงใฝ่ฝันว่าสักวัน เขาจะได้อยู่บนสวรรค์ชั้นสูงๆในเมืองเทวดานี่เหมือนใครๆ แต่เท่าที่เขาทำได้ คือห้องเช่าในตึกเก่าๆ ที่แสงแดดส่องไม่ถึง เขาได้แต่บอกตัวเองว่าสักวัน สักวัน พอขัดอะไรหน่อยได้ไหม อะไร ผมว่าผมชอบห้องเช่าในตึกเก่าๆที่แสงแดดส่องไม่ถึงนั่นนะ มันมีเสน่ห์ดีอะไม่รู้ดิ เด็กคนนั้นอาจไม่รู้ตัวว่าเขาได้สร้างสวรรค์ของเขาแล้ว ไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถครอบครองสวรรค์ชั้นสูงๆในเมืองเทวดานี้ได้สักหน่อย ไม่มีใครพอใจกับห้องเช่าที่เราไม่ได้ครอบครองหรอกนาย วันแล้ววันเล่าเราก็วิ่งล่าความฝัน แต่ก็เหมือนซีซิฟุสที่เข็นหินขึ้นภูเขา แต่หินนั่นก็กลิ้งลงมาทับตัวเราเอง จนเราชาชิน ไม่ได้มีเวลาฉุดคิดถึงความเหลื่อมล้ำระหว่างมนุษย์กับเทวดา เด็กผู้ชายคนนั้นก็เหมือนกัน เขามีคนรัก แต่เขาก็ยังไล่ตามความฝันในเมืองเทวดานี่ จนหลงลืมละเลย ให้คุณค่ากับคนที่อยู่ข้างๆตัวเรา จนกระทั่ง เราสูญเสียสิ่งที่มีค่านั้นไป แต่เขายังเชื่อในนิทาน เขายังหวังว่าเรื่องราวจะจบอย่างแฮปปี้เอนดิ้ง โดยมีเทวดามาให้พรวิเศษ ใช่ แล้วก็มีเทวดามาให้พรพิเศษ แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นเลย ชีวิตไม่มีอะไรง่าย แม้แต่ในนิทาน แม้แต่ในนิทาน เทวดาให้พรวิเศษแก่เขา เขาจะลบใครก็ได้ เพื่อให้คนรักของเขากลับคืนมา เขามีโอกาสถึง7 ครั้งใน7 คืนก่อนวาเลนไทน์ เขาแน่ใจ มั่นใจว่าเขาไม่ต้องใช้โอกาสนั้นครบ7 ครั้งหรอก แค่ครั้งเดียว แค่ลบคนที่เป็นสาเหตุออกไป แต่ครั้งเดียวไม่เคยพอจริง ๆ คืนแล้วคืนเล่า เขาลบคนต่างๆออกไปคนแล้วคนเล่า เฮ้ย ยิ่งลบก็ยิ่งเลอะคนรักของเขายิ่งห่างออกไป ห่างออกไป จนไม่หลงเหลืออะไรเลย และแล้วในคืนหนึ่ง บนสวรรค์ชั้นสูงลิบในเมืองเทวดานี่ สวรรค์ที่เขาใฝ่ฝันแต่ไม่เคยได้ครอบครอง เด็กผู้ชายที่ก้าวพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ตัดสินใจว่าเขาจะไม่พลาดอีกต่อไป โอกาสอีก2 ครั้งที่เหลือ เขาไม่จำเป็นต้องใช้มันทั้ง2 ครั้งด้วยซ้ำแค่ครั้งเดียว ขอแค่อีกครั้งเดียว นายอยากรู้ไหมว่าเขาอธิษฐานว่าอะไร ผมรู้ แล้วนายรู้ไหมว่าที่เทวดาเลือกมาเจอเขา ก็เพราะไม่อยากให้เขาทำสิ่งนั้น แต่กติกาก็คือ นายปฏิเสธไม่ได้ไม่ใช่เหรอ คิว สันชาย ได้โปรด ผมตัดสินใจแล้ว วิธีเดียวที่จะล้างบาปของผมได้ ซัน หรือที่นายต่อรองกับเขา เขาที่เป็นใครก็ไม่รู้ ใครที่อยู่เหนือนายขึ้นไป
เมื่อกลางวันนายบอกผมเองว่า เราเลยจุดสำคัญนั้นมาแล้ว แต่มันยังมีเงื่อนไขอีกที่นายไม่ยอมบอกผม ไม่แน่นะ นี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ปลดล็อกเงื่อนไขนั้นก็ได้ เราทั้งสองจะเป็นอิสระ ไม่สิ1 คนกับหนึ่งอะไรดี เอาเป็นว่าเราทั้งสอง ทั้งผมและนาย นายแน่ใจนะว่านายจะไม่เปลี่ยนชุดเป็นเครื่องแบบยมทูตคิวปิดอะไรของนายนั่นน่ะ โหซัน แต่เราอยู่บนกฎแห่งความไม่แน่นอนนี่นะ จะเป็นไรไป เราเดิมพันชีวิตของเราอยู่บนความไม่แน่นอนตลอดเวลา โอ้ยเอาล่ะ นี่กี่โมงละ อ้าว ลืมไป โทรศัพท์ของผมล่วงหน้าไปก่อนแล้ว นาฬิกาก็ไม่มีซะด้วย คงใกล้เที่ยงคืนเต็มที งั้นก็ต้องเสี่ยงเอาอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร ข้อดีอย่างหนึ่งของเมืองสวรรค์นี้ก็คือ เทวดาเขาเฉลิมฉลองไม่ได้ขาด โอกาสโน้นโอกาสนี้ เทศกาลของไทยของฝรั่ง วันเกิด วันแต่งงาน วันตาย ไม่ใครก็ใครต้องเฉลิมฉลองอะไรกันทุกคืนสินะ เหมือนเสียงหัวเราะดังขึ้นตรงนี้ พอจบลงก็ดังขึ้นตรงนั้น เสียงร้องไห้ก็เหมือนกัน และนี่ก็คือข้อดีของการที่เราได้ขึ้นมาอยู่บนที่สูงๆ แล้วพลอยได้เห็นไปด้วย คิว ครับ ผมมันเร็วมากใช่ไหม นายเกลียดผมไหม ไม่เลย ผมจะเกลียดนายทำไม ผมมันมนุษย์น่าเกลียด ดื้อดึง เอาแต่ใจเห็นแต่ตัวเอง มนุษย์ก็คือมนุษย์ ผมขอโทษนะสำหรับทุกอย่าง นายไม่ได้ทำอะไรผิดต่อผมเลย แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง นั่นไง เริ่มแล้ว เห็นไหมเมืองสวรรค์ยังไงก็ต้องมีใครเฉลิมฉลอง คงถึงเวลาแล้ว คิว ผมขออธิษฐาน ขอให้ลบตัวผมออกไปจากจักรวาลนี้ เราเดินทางผ่านกันมาจากคนละดาว ในค่ำคืนเหน็บหนาวเรากลับได้พบกัน
เช้าวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ผมเห็นเรน ผมเห็นแอร์ ผมเห็นคนอื่นๆที่แวดล้อมอยู่ในชีวิตของเขา ทุกอย่างเหมือนถูกรีเซ็ตใหม่เมื่อผมหายไปจากจักรวาล ผมเห็นทุกอย่างดำเนินไปอย่างที่มันควรจะต้องเป็นไป ผมเห็นคนเหล่านั้นกลับมามีความสุขอย่างที่เขาควรจะมี ผมรู้สึกถึงความสุขของคนเหล่านั้นที่แผ่มาถึงผม ผมทำสำเร็จ ผมแก้ปมที่ผมผูกเอาไว้ได้สำเร็จ ผมทำให้คนเหล่านั้นกลับมามีความสุข